ตัวอย่างทดสอบความรู้นะครับง่ายนิดเดียวผมให้2ตัวอย่างผมจะเฉลยถ้าลองฟังดูรวยกับมีอยู่กินกันฉันสามีภรรยามีในบ้านเป็นบุตรใช่มีในบ้านเป็นบุตรถูกไหมครับนางมีครับถึงแก่ความตายรวยกับมีอยู่กินกันฉันสามีภรรยารวยกับมีอยู่กินกันฉันสามีภรรยามีในบ้านเป็นบุตรต่อมานางมีถึงแก่ความตายนางมีถึงแก่ความตายนะครับเจ้ารวยเนี่ยครับผู้ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยก็เลี้ยงดูอุปการะเลี้ยงดูในบ้านมาโดยตลอดนะครับก็ได้ทิ้งมัดมาแล้วนะรวยกับมีอยู่กินฉันสามีภรรยามีในบ้านซึ่งเป็นบุตรนางมีตายเหลือแต่ในรวยถูกไหมครับในรวยก็อุปการะเลี้ยงดูให้ใช้นามสกุลส่งให้เรียนพอในบ้านโตขึ้นปุ๊บในบ้านไม่มีภรรยาในบ้านไม่มีภรรยาแต่ไปจดทะเบียนรับนางนุชเป็นบุตรบุญธรรมซึ่งนางนุชมีลูกติดมาชื่อในโคไม่งงนะในบ้านป่วยครับก็เลยทำพินัยกรรมถูกต้องตามกฎหมายยกที่ดินทั้งหมดเลยครับให้กับในรวยในบ้านลงลายมือชื่อในพินัยกรรมถูกไหมแล้วอีก3 วันก็จึงให้ในทองกับในเพชรลงลายมือชื่อในพินัยกรรมเป็นพยานครับอีก3 วันในทองกับในเพชรก็เลยมาลงลายมือชื่อในพินัยกรรมเขาเป็นพยานฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะครับต่อมาในม่านถึงแก่ความตายนางนุชนะครับปลอมพินัยกรรมให้ในม่านยกมรดกทั้งหมดให้แก่ตนถามว่ารวยนุชคงมีสิทธิ์รับมรดกหรือไม่รวยคือใครครับคือพ่อถูกไหมครับซึ่งไม่ได้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายถูกไหมครับนุชคืออะไรครับคือบุตรบุญธรรมถูกไหมลูกติดมาถูกไหมครับคงคืออะไรครับคือลูกติดถามครับการที่ในม่านทำพินัยกรรมตามแบบถูกไหมลงลายมือชื่อเองวันรุ่งขึ้นอีก3 วันไปให้พยานมาลงลายมือชื่อพินัยกรรมที่ในม่านทำมีผลใช้บังคับนะไม่มีถูกไหมครับถามว่ายกที่ดินทั้งหมดให้กับในรวยได้ไหมพินัยกรรมไม่มีผลใช้บังคับผลเป็นยังไงนะโมฆะครับถ้าได้แล้วนะนางนุชครับเป็นบุตรบุญธรรมถูกไหมครับมีลูกติดมานางนุชไปปลอมพินัยกรรมถูกกำจัดในฐานะผู้ไม่สมควรถูกไหมการถูกกำจัดเป็นสิทธิเฉพาะตัวในคงสื่อมรดกได้ไหมครับ
สิงแจ้งให้ยิ่งออกยิ่งไม่ออกแป๊บนึงนะครับฮัลโหลฮัลโหลครับโอเคได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอตัวอีกตัวอย่างเดียวเดี๋ยวไปเลยครับได้ครับจำได้ครับกล้าไหมล่ะพี่ผู้ชายด้านหลังกล้าไหมครับผมไม่กล้าครับถ้าพี่กล้าก็พี่ใจหยุดได้ครับผมไม่กล้าเอ้าไอ้ยิ่งสิงก็บอกว่ายิ่งออกมาจากที่ดินยิ่งบอกไม่ออกก็ตีใช้นี่แล้วข้อแรกในโชคมีที่ดินอีกแปลงนะครับที่ดินเลขที่111ที่เหนือติดที่ดินของนายดีติดคลองโชคเนี่ยครับก็อนุญาตให้ในมีปลูกบ้านยกได้ถึงสูงบริเวณที่ดินติดคลองโดยที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาครับมีที่ดินหมายเลข111ติดที่เหนือติดอยู่กับนายดีที่มาติดคลองอ่ะและไอ้ที่ดินติดคลองอ่ะไอ้โชคเนี่ยก็ให้มีไปปลูกสร้างที่ดินดังกล่าวนั้นน่ะยกสูงเป็นอาคารยกสูงเพราะที่ติดคลองนะครับมีก็ปลูกสร้างต่อมามีน้ำกัดเซาะครับชายตลิ่งพังโชคตัวโชคนะก็เอาไม้ไปปักเอาไว้ปักสงวนของการที่ดินบริเวณนั้นไว้ผลปรากฏว่าบริเวณที่ดินดังกล่าวมันก็กลายเป็นแอ่งเป็นตลิ่งถูกไหมโดยที่มีโชคเอาไม้ไปกั้นเอาไว้ก่อนโชคเป็นเจ้าของอยู่นะโชคไม่ต้องการให้มีอยู่ในที่ดินนั้นแล้วให้มีรื้อถอนออกไปแต่ในมีไม่ยอมรื้อถอนอ้างว่าที่ดินบริเวณดังกล่าวที่มันติดคลองนั้นน่ะเป็นทางสาธารณะที่ประชาชนใช้ร่วมกันนะครับท่านจำได้ไหมครับมีในดีถูกไหมตัวในดีเองเนี่ยครับก็ต่อเติมบ้านครับโดยต่อห้องครัวเนี่ยครับยื่นล้ำออกไปเข้าไปในที่ดินของในดีโดยสุจริตพอล้างวัดมาแล้วปรากฏว่าครัวที่ในดีเนี่ยครับอยู่ที่เหนือเนี่ยลุกล้ำเขาถาม3 คำถามครับคำถามที่1สิงฟ้องขับไล่ยิ่งได้หรือไม่โชคฟ้องขับไล่ในมีได้หรือไม่ดีฟ้องบังคับให้โชคจดทะเบียนได้หรือไม่เอาอันแรกสักก่อนครับสิงฟ้องบังคับยิ่งได้ไหมครับสิงกับยิ่งใครมีสิทธิดีกว่ากันครับไอ้ยิ่งตีใช้หนี้ถูกไหมทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนให้คำตอบคือไม่คงเป็นเพียงบุคคลสิงใช้บังคับได้แต่เฉพาะผู้สัญญาแต่นายสิงซื้อที่ดินจดทะเบียนมาเรียบร้อยมีทรัพยสิทธิ์ดีกว่าครับไม่คำนึงถึงความสุจริตสิงฟ้องแล้วบังคับยิ่งให้ออกไม่ได้โชคกับมีนะครับที่ดินดังกล่าวอยู่ติดชายตลิ่งโชคให้มีสิทธิอาศัยในที่ถูกไหมครับให้สร้างสิ่งปลูกสร้างข้อ2เขาบอกว่าโชคเขาไม่ต้องการให้ในมีอยู่ต่อให้รื้อออกไปเมื่อไม่มีกำหนดระยะเวลาการจะให้รื้อออกไปต้องบอกกล่าวนะครับนี่เปิดฉากมาสั่งรื้อเลยให้มีต่อสู้ว่าที่ดินแปลงนั้นมันเป็นสาธารณะแล้วแต่ข้อ2ให้บอกว่าคุณเอาไม้ไปปักกั้นไว้เรียบร้อยแล้วคำตอบใครมีสิทธิดีกว่ากันครับดินตรงนี้ก็โชคมันมีสิทธิดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะเขาเป็นเจ้าของไม่ยากนะต่อไปดูอันที่3ครับในดีจะฟ้องบังคับให้ในโชคไปจดทะเบียนฐานะจำยอมได้ไหม1312ใช้แต่เฉพาะโรงเรือนลุกล้ำห้องครัวเป็นโรงเรือนไหมครับไม่เป็นสนใจเรื่องสุจริตไหมไม่สนถูกไหมดังนั้นห้องครัวต้องรื้อใช่ไหมครับดีจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องโชคไงครับเนี่ยครับข้อ2ผู้ช่วยถ้าคิดว่ามันยากใช่ไหมเคาะทีละเรื่องที่ผมอ่านในท่านเป็นตัวอย่างสั้นๆเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าตัวอย่าง
คิดไปว่าต้องตอบอะไรให้อ่านก่อนว่ามันเป็นเรื่องอะไรจากนั้นให้ดูว่าเขาถามใครห้ามอ่านเด็ดขาดอ่านไปคิดคำตอบไปอ่านไปคิดคำตอบไปเสร็จคนแต่งข้อสอบแน่นอน100%เขาพาท่านหลงแน่ครับเพราะอ่านไปปุ๊บมันเข้าเว้ยสุจริตเว้ยกูว่าแล้วแม่งสุจริตชัดๆแล้วสุจริตถูกไหมแต่ลืมไปครับ1 3 1 2บางท่านบอกกูอ่านตั้งนานมึงถามมาเป็นประโยคแรกรู้เรื่องหมดแล้วตอบยากมีครับสมัยนี้เวลาผมอ่านข้อสอบผมจะบอกกับตัวเองเสมอเขียนไว้ในกระดาษคำถามเลยว่าห้ามอ่านไปคิดไปเขียนเลยห้ามอ่านไปคิดไปท่านต้องเขียนเตือนตัวเองเพราะผมเป็นผู้เหมือนท่านนะและสุดท้ายและท้ายสุดก่อนจากกันข้อสอบเก่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสอบมีประโยชน์แต่เพียงว่าให้ท่านไม่ตื่นตระหนกเวลาเจอข้อสอบกับเวลาเขาถามแล้วท่านอ่านไปคิดไปแล้วไม่ตรงคำตอบท่านได้อะไรรู้ไหมครับท่านได้รู้ตัวเองว่าที่ฉันตอบไม่ตรงคำตอบนั้นเพราะฉันถูกข้อเท็จจริงในคำถามหลอกถูกไหมและไอ้ที่มันตรงกับคำตอบคำถามตรงกับคำตอบท่านก็ดึงประเด็นมุมโอมแล้วโยงไปหามันนะครับท่านไม่งงใช่ไหมครับส่วนที่เหลือทั้งหมดที่คำตอบตรงคำตอบไม่ตรงกับคำถามส่วนที่เหลือทั้งหมดคือประเด็นหลอกประเด็นหลักคือที่เขาจะต้องการเป็นแบบนี้ผมอ่านข้อสอบผมทำแค่นี้แล้วข้อสอบผมไม่เคยฝึกทำผมฝึกลอกอ่านคำถามปุ๊บเราคิดคำตอบอยู่ในใจโดยสามัญสำนึกใช่ไหมครับเปิดข้อสอบมาทวนคำตอบนั่งลอกไปอ่านไปถ้ามันตรงก็ดีใจถ้ามันไม่ตรงมันตอบนี้ได้ไงแสดงว่าเราโดนหลอกถูกไหมครับแล้วเวลาท่านทำข้อสอบเก่าท่านฝึกทำท่านยังไม่รู้วิธีเขียนคำตอบเลยท่านจะฝึกทำได้ยังไงถูกไหมการศึกษาวิธีเขียนคำตอบดีที่สุดคือการลอกถูกคำตอบทำซ้ำๆเมื่อเขาถามแบบนี้เราจะต้องตอบแบบนี้เปิดมาข้อสอบสมัยใหม่สมัยหน้าสมัยต่อไปก็มันตอบอย่างนี้มันตอบอย่างนี้มันตอบอย่างนี้ถูกไหมครับอย่างในที่เราฝึกทำข้อสอบเก่าเป็นของคำตอบแล้วฝึกทำเสียเวลาเสียสมองยังไม่เคยมีใครฝึกคำตอบเลยลอกสิครับลอกจนจำได้ว่าถามมีตอบอะไรผมเคยบอกท่านทำสถิติมาตราในข้อสอบเก่าใช่ไหมทำเองครับอย่าไปซื้อทำจบรู้เลยครับว่ามาตราไหนเกี่ยวพันกันบ้างมาตราไหนไม่เกี่ยวทำเองได้หมดนะครับนี่แหละครับเทคนิคของผมที่มีความตั้งใจที่จะมาเผยแพร่ให้ชาติในช่วง